ที่สองโทรศัพท์ผมเป็นทั้งภาษาไทยเมื่อกี้เป็นภาษาไทยคราวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับเตือนว่าพายุไซโคลนครับมาที่อุดรอะไรเนี่ยชัยนาทมาจากชัยนาทนะครับรุนแรงมากสกลนครหนองบัวลำพูครับโอ้โหหนองคายเลยโดนครับนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะฮะเนี่ย แจ้งเตือนมา2 รอบแล้วนี่แสดงว่าหนักจริงนะเนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนระวังเขาบอกอย่างนั้นนะครับน้ำจะท่วมโดยฉับพลันโอ้โหตายห่ากูอยู่อุดร